วัสดีค่ะวันนี้น้องแพมมีของเล่นอีกแล้ววันนี้แพมมีของเล่นรูปรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในมันจะมีอะไรแต่มันต้องมีแบบนี้ข้างล่างเขาจะแกะให้นะคะเรามาลงมือแกะกันเลยว่าข้างในจะมีอะไรเรามาที่ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้นะคะแต่แพงขนาดข้างล่างมากกว่าโอ้โหถอดง่ายไปเนี่ยข้างล่างโอ้โหค่ะแต่กระตุยข้างในไม่ต้องล้นแน่เลยเพราะว่าที่ไม่พอตื่นเต้นจริงๆเราจะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากชิ้นแรกนะคะกล่องมะเขือเทศและซุปมะเขือเทศแล้วก็ผลไม้ค่ะแล้วก็มีเตานะคะมันจะหมุนได้แบบนี้นะคะตรงนี้กดไม่ได้นะคะแต่จะเป็นอย่างนี้หม้อนะคะกระทะนะคะและนี่คือฝาปิดของหม้อนะคะแล้วอันนี้ก็เหมือนกระทะเลยค่ะนี่เป็นกระทะด้วยนะคะจะใส่กันก็ได้หม้อหุงข้าวจะใส่ยากเขาให้หมุนแบบนี้ตรงเนี้ยไม่ให้ดูมันก็หมุนไม่ได้นะคะไก่กินเลยกล่องเฟรนช์ฟรายกับกล่องเฟรนช์ฟรายค่ะไม่ใช่แบบนี้นะคะแค่ถือวิสาหกิจเลยที่ควักไข่เจียวค่ะอันนี้ชื่อว่าอะไรอันนี้ก็จะเป็นที่ตักข้าวแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงมาหรือว่าตักอะไรที่มันมีน้ำแล้วไม่อยากตักน้ำด้วยก็ทำแบบนี้ได้นะคะให้มันหยดเสร็จก่อนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นล่างซ้อนนี่นี่คือซ่อมค่ะนี่คือมีดกับที่ตักอะไรบางอย่างเนี่ยไม่รู้ลุกกระโดดมาเลยนี่คือที่หันมาวางแล้วก็หันมีไก่อยู่หันจ้าหันไม่ได้แข็งเป็นของเล่นนี่มือหิวนี่ก็คือน้ำยาค่ะอะไรค่ะสวัสดีสุดท้ายอันนี้ก็เป็นของที่ใส่อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะคะเริ่มกันเดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวให้กินนะคะตั้งเตากันเลยเดี๋ยวตั้งกระทะตั้งหม้อนะคะแล้วเอาฝาปิดหม้อไว้ก่อนเดี๋ยวมีตัวอะไรเข้ามาแล้วก็ตกใจหมดและเดี๋ยวก็เอาอันนี้ตะเกียบนะวางเอาหม้อวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวก็เอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้แทนนะคะเพราะว่าเห็นกล้องมองไม่เห็นหายตัวอยู่เนี่ยค่ะวางแบบนี้ด้วยกันไม่ได้และเดี๋ยวเอาน้ำยาล้างจานมาวางไว้ตรงนี้นะคะเอาไก่มาวางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้ตรงนี้ก่อนฮัลโหลวันนี้ทำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำกันเลยหั่นไก่ก่อนนะมัน
อันนี้มันโค้งใส่หม้อดีกว่าใส่หม้อรอก่อนต้องก่อนแล้วเดียวเจอมะเขือเทศอย่าทำแบบนี้เราเก็บเบาๆเทไปปิดไฟไว้ก่อนเห็นไหมเดี๋ยวจะมาดูอันนี้กันก่อนนะคะดูซิว่ามันสุกหรือยังเลยต้องแป๊บเดียวหนึ่งก็สุกก็ไม่สุกเลยเรามาดูกันนะคะว่าไก่สุกหรือยังก็ตักเส้นก่อนแป๊บนึงโอ้สุกแล้วตักใส่จานเลยดีกว่าโอ้จานแบบนี้เราจะดีให้ก่อนปิดเตาเทน้ำออกก่อนมันมีน้ำเสร็จแล้วกลับมาว่างมาเดิมล้างแล้วเนี่ยฮะตักเส้นตักอันนี้นะวางขึ้นเต็มเลยแล้วขึ้นเต็มบ้านเลยทั้งบ้านแล้วเนี่ยถึงเขาเล่นนะล้างก่อนปิดเตาปฏิปิดยังไงเอาไว้ในวันนี้ในวางก่อนปิดให้ขนาดเลยแข็งซะเนี่ยปิดเสร็จแล้วก็มาเททิ้งก็ล้างก่อนล้างเสร็จแล้วปิดเหมือนเดิมอุ้ยรั่วเลยเสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะก็กด subscribe ก่อนโอเคนะบ๊ายบายไปก่อนชูย้ำอีกทีค่ะอย่าลืมกด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย